วัสดีค่ะทุกคนตอนนี้วอร์มอยู่ที่โปรตุเกสคือประเด็นที่วอร์มมาโปรตุเกสเนี่ยเพราะว่าวอร์มจะมาพรีเซนต์งานของวอร์มนะคะในคอนเฟอเรนซ์นะคะที่ชื่อว่า SBS มันคือแบบคล้ายๆเป็นของยูโรเปียนอะไรเงี้ยแล้วคือก็มีเซกชันที่แบบเกี่ยวกับสาหร่ายเยอะมากเลยนะคะวอร์มก็เลยตัดสินใจที่จะมาแล้วคือพอส่ง abstract ไปก็ได้เป็น oral presentation นั่นเองนะคะคือก็จะมาพรีเซนต์งานที่วอร์มทำมาใน PhD นั่นเองนะคะวอร์มมาถึงเมื่อคืนกับคุณพ่อนะคือพอดีว่าคุณพ่อตามมาเที่ยวด้วยนะคะกับวอร์มแล้วคือคุณพ่อกับวอร์มเนี่ยก็จองแบบคล้ายๆแท็กซี่ไว้อะไรเงี้ยแล้วคือแท็กซี่แบบหาไม่เจออยากบอกว่ากว่าจะมาถึงโรงแรมเนี่ยแบบใช้เวลานานมากโกลาหลมากก็เราก็หาคนที่แท็กซี่ไม่เจออะไรเงี้ยคือแนะนำว่าถ้าใครมาโปรตุเกสแล้วก็จองแท็กซี่ไว้อะให้โทรหาเขาเลยปอมก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวโปรตุเกสกันนะคะ6 วันตอนนี้ก็ขอแต่งตัวก่อนนะคะคือแบบผมยังเปียกโชกอยู่เลยตอนกับคุณพ่อแต่งตัวเสร็จนะคะเดี๋ยวพวกเราก็จะไปที่ดาวน์ทาวน์กันนะคะซิตี้เซ็นเตอร์ของเขาก็ไปดูว่าในเมืองเขามีอะไรบ้างนะที่น่าเที่ยวแล้วก็แบบจะไปกินข้าวเช้าด้วยทุกคนอยากบอกว่าที่โปรตุเกสเนี่ยมีตุ๊กด้วยอ่ะเหมือนเมืองไทยเลยคือแบบว่าอยากบอกว่าห้างสวยมากเก่ามากดูเป็นตึกเก่าใช่ไหมพ่อเก่ามากคุณพ่อนะคะสปอตสตาร์บัคอยู่ข้างในนี่ เดี๋ยวคุณพ่ออาจจะไปสอยนะคะสักอันหนึ่งอาหารทะเลเต็มเลยอ่ะดูน่ากินมากอ่ะจุดเด่นของลิสบอนก็คือลิสบอนนะคะเขาอยู่ติดทะเลมันคล้ายๆแบบว่ากรุงเทพบวกพัทยาอะไรเงี้ยมาเข้ามาอยู่ด้วยกันอาหารหลักของเขานะคะก็จะเป็นอาหารทะเลแล้วก็เห็นบอกว่าถูกมากนะถ้าจะมากินก็ต้องมากินอาหารทะเลใช่เรากำลังเดินไปหาอาหารทะเลอร่อยรอกินใช่โดยเฉพาะปลาหมึกก็อยากกินปลาหมึกเพราะคราวที่แล้วนะคะตอนที่ไปบาร์เซโลนานะวอร์มกับคุณพ่อนะคะไปกินปลาหมึกแล้วแบบปลาหมึกอร่อยมากHi Nice cook for you. Ooh, what is that? Thank you. Enjoy your meal. Thank you. ปลาหมึกเหมือนกันแต่ว่าใช่คุณพ่อกินข้าวนะส่วนวอร์มอยากจะกินมันฝรั่งนี่แล้วก็หนวดปลาหมึกอร่อยมากเนื้อปลาดุกอร่อยมากค่ะเนื้อปลาหมึกแบบสดมากใช่ไม่เหนียวไม่คาวสดยอดมากมาถึงลานตรงทะเลแล้วนะคะนี่ใหญ่มากคล้ายๆเป็นลานแบบอเนกประสงค์นะเนี่ยเพราะว่าทะเลอยู่ตรงนู้นคือที่ลิสบอนเนี่ยมันจะเป็นแบบคล้ายๆเมืองมันจะเป็นเนินขึ้นไปใช่ไหมเขาก็เลยสร้างตึกเนี่ยให้มันเป็นแบบเลเยอร์ขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ตึกเขานะคะมันก็จะเป็นสีแบบคล้ายๆพาสเทลเป็นสีครีมหน่อยแล้วก็หลังคาของเขานะคะก็จะเป็นแบบสีส้มหมดเลยนะอีกอย่างหนึ่งที่วอมเห็นในเมืองลิสบอนนะคะก็คือจะมีกราฟฟิตี้เยอะมากเลยขึ้นบันไดขึ้นไปให้สุดๆเลยนะถึงภูเขายอดภูเขาเพื่อที่จะไปให้ถึงปราสาทพ่ออยู่ข้างหลังกำลังตามมาถึงข้างหน้าปราสาทแล้วนะคะแต่ว่าคิวยาวมากว่าเขาเห็นว่าวอร์มบล็อกอยู่มาถึงหน้าปราสาทแล้วคือแบบอันนี้คือคิวนะคะคิวยาวมากอะพวกเรานะคะตัดสินใจว่าจะไม่เข้าไปในปราสาทนะคะแล้วก็ลงมาที่ดาวน์ทาวน์แทนนะคะมาอยู่ในซิตี้เซ็นเตอร์ก็มาหาอะไรกินกันเพราะตอนนี้แบบ5 โมงเย็นแล้ว น
รุงสวรรค์ค่ะทุกคนพวกเรามาทานอาหารเช้ากันก็สั่งอะไรเอ่ย เบอร์เกอร์ไข่ นี่เป็นเบอร์เกอร์ไข่ ไข่ทอดไข่เจียวซะด้วยสิ ใช่เป็นไข่เจียวทอดใส่ในแฮมเบอร์เกอร์แล้วเป็นแฮมเบอร์เกอร์ไข่เจียว เดี๋ยวจะชิมให้ดูว่าอร่อยไหม งั้นเอาเลยคุณพ่อคิดว่าไงคะอร่อยไหม ก็เหมือนไข่เจียวใส่ขนมปัง เหมือนไข่เจียวใส่ขนมปังนี่คือของวอร์มนะคะวอร์มสั่งกริลแซลมอนย่างกินดูวันนี้นะคะก็เป็นวันที่2นะคะที่เราอยู่กันที่โปรตุเกสนะคะก็วันที่2เนี่ยวอร์มกล่าวว่าคือคอนเฟอเรนซ์เนี่ยมันยังไม่เริ่มจนกว่าจะแบบตอนบ่ายๆอะไรเงี้ยแล้วตอนบ่ายๆก็คือแค่เป็น registration เฉยๆนะคะจะไปทะเลให้ได้ก่อนนะคะวอร์มเนี่ยพักอยู่ในซิตี้เซ็นเตอร์นะแต่คือทะเลที่จะไปแบบสามารถว่ายน้ำหรือว่าไปนั่งอาบแดดได้จริงๆเนี่ยเราต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของลิสบอนนะคะลืมบอกทุกคนไปว่าคริสก็มาคอนเฟอเรนซ์นี้ด้วยนะคะแต่คือคริสเนี่ยเพิ่งถึงเมื่อวานตอนกลางคืนนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะคริสก็จะไปทะเลด้วยกันนะคะแล้วก็ไปว่ายน้ำแล้วก็ชิลด้วยกันบนหาดทราย On the way to the beach เอาล่ะเรามาถึงอีกฟากแล้วนะคะทุกคนก็ตอนนี้อยู่กับคริสไม่มีพิซซ่าฮัทด้วย Oh, is it real pizza? You wanna eat pizza? No. Pizza No. is your favorite? I do love pizza, but no. It's okay. Okay, not here. ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะที่จะมาที่ทะเลอันนี้แต่เห็นเขาบอกว่าเป็นทะเลที่แบบใกล้ที่สุดและใกล้ซิตี้เซ็นเตอร์ของลิสบอนที่สุดแล้วนะคะถ้าจะมาทางแบบว่าใช้รถบัสอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆอ่ะขับรถมาได้ขับรถเนี่ยจะใช้ประมาณเวลา20นาที Hold the keys, hold the keys, reeling me in, bending me backwards, like speaking your sins. So I'm telling you now, I want you to feel. I want you to feel. สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านเบเกอรี่ก่อนนะคะคือวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกที่วอร์มจะไปคอนเฟอเรนซ์นะคะก็คอนเฟอเรนซ์เริ่มวันนี้นะคะวันจันทร์แต่ว่าพอดีว่าวอร์มอยากจะมากินข้าวเช้ากับคุณพ่อก่อนนะคะคุณพ่อเริ่มกินไปแล้ว มากครับ อร่อยไหมคะ เป็นแฮมชีสสไตล์โปรตุเกสเลยครับ เป็นโคซองแฮมชีสนะคืออันนี้คือโคซองที่หน้าตาแปลกดีสั่งขนมปังนะคะแล้วข้างหน้ามันจะเป็นครีมแบบคล้ายๆทำมาจากโคโค่นัทนะอร่อยมากเลยตอนที่ชิม เดี๋ยวจะให้น้องวอร์มลองชิมนี่ก่อน นะอร่อยมาก ที่สุดใน3 โลก แบบมันจะเป็นสไตล์แบบสีเหลืองๆอ่ะโอ้โหอร่อยมาก ถ้าถามว่าร้านชื่ออะไรนะคะ ร้านชื่อว่าเอพาดาเรียโปรตุกิซ่านั่นเองนะคะ Sweet potato pie, you my sweet potato pie. Someone is having an egg tart and a coffee already spilled egg tart น่ากินมากเลยมีขนมอื่นด้วยนะคะ นี่เต็มเลยผมขโมยมา3 อันนะคะ อันนี้อันสุดท้ายว้าวทำอะไร ดอเลน บอกว่าอะไรนะ ดอเลน อันนี้นะคะก็เป็นวันแรกของคอนเฟอเรนซ์คือไม่ได้มีเซสชั่นเกี่ยวกับสาหร่ายนะคะคือจริงๆเนี่ยเซสชั่นสาหร่ายเนี่ยจะเริ่มพรุ่งนี้แล้วก็วอร์มก็ได้เนมแท็กมาแล้วนี่เนมแท็กวอร์มนี่เท่ไหมเลคเชอร์คนหนึ่งนะคะคือเขาเป็นหัวหน้าในการจัดคอนเฟอเรนซ์ครั้งนี้นะยุ่งมากเลยเดินไปไหนมาไหนก็ไม่รู้แต่ว่าเขารู้จักวอร์มกับคริสทั้งคู่นะคะ So sweet, you're so sweet. I'm smelling mama's good, just smell. วันนี้นะคะวันที่2ของคอนเฟอเรนซ์คือตอนนี้เนี่ยวอร์มอยู่ในสวนของคอนเฟอเรนซ์ประมาณว่าวอร์มมาเดินในสวนหน่อยแบบว่ารีแลกซ์พยายามไม่ตื่นเต้นเพราะว่าอันนี้เป็นการพูดครั้งแรกนะคะเกี่ยวกับรีเสิร์ชของวอร์มนะแบบในที่พับลิกก็เลยแบบว่าตื่นเต้นนะคะ my PhD and
and I don't have my supervisor, I wouldn't be here at all. พรีเซนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เย้ How did I do for my presentation Oh, your presentation was good. You were far too nervous though. อยากบอกว่ามือสั่นมากเลยตอนที่ถือไมค์อะไรอย่างนี้แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่มีใครแบบว่าถามคำถามที่แบบยากอะไรเงี้ยตอนนี้นะคะก็กำลังจะเดินกันไปที่ conference dinner นะคะคือจริงๆแล้วก็ไม่ได้จัดที่เดียวกันนะพร้อมนะคะก็ไม่ได้กลับไปโรงแรมเปลี่ยนชุดนะเพราะว่าพอดีว่าเวลาคงไม่ทันนะคะว่ากว่าจะเดินจากสถานที่คอนเฟอเรนซ์เนี่ยไปโรงแรมวอร์มอ่ะก็ใช้เวลาประมาณ25นาทีแล้วนะก็เลยบอกว่าถ้าไปกลับเนี่ยคงแบบไม่ทันคอนเฟอเรนซ์ดินเนอร์ก็เลยไปทีเดียวเลยดีกว่า You're on your own. We'll be gone, we'll be sorry. You're on your own. But we'll be. เริ่มสวัสดิ์ค่ะทุกคนยังไม่ตื่น I'm still sleepy You sleepy too Yeah. And we have Victor Awake. awake พาสองคนนี้ไปเที่ยวนะว่าสองคนนี้ยังไม่ได้ไปดาวน์ทาวน์นะก็เลยเดี๋ยวจะพาเดินไปเที่ยวกัน Waiting for you. You guys don't have to wait for me you can No, just no, we start do, walking because you will get lost. No I'm not gonna get lost Okay. You will get lost. No อย่าไปเชื่อคริส คิดไม่เข้าใจหรอก How jai. ไม่จริงอ่ะวอลไม่ได้หลงเป็นคนขี้หลงขนาดนั้น I never got lost No, you get lost all the time. Understand we say wings are made to fly away. Open up, you won't see us again. Wow That's for you. Oh thank you You're welcome. Leave for us. thank you นี่มีคนดูเต็มเลยเราเขาปักได้สวยมาก Nice. But you need to have just. สไตล์แบบเป็นร้านคอสตอมไมซ์นะคะนี่อยู่ที่สตรีทที่เขาคนเดินกันเยอะๆเลยนะคะค่ะวันนี้นะคะทุกคนเราอยู่กันในร้านอาหารก็เป็นร้านอาหารที่เราแบบต้องทำสเต็กเองนะนี่คุณพ่อบอกนะคะสั่งคล้ายๆว่าข้าวต้มปลาสไตล์โปรตุเกสอย่างเท่อะคือตอนแรกนึกว่าเป็นแบบข้าวผัดอะไรอย่างงี้แต่จริงๆเป็นข้าวต้มนั่นเองนะคะไหนลองชิมหม้ออร่อยไหมคะ You want to keep the bread and you want the fish? ร้านนี้นะคะพี่เอิร์ธเป็นคนแนะนำพี่เอิร์ธร้านนี้ชื่ออะไรนะ So what do we do now? I wanna fly. gonna end my journey อร่อยมาก